สียงอ่านนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตาและบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ100 นิทานล้านกำลังใจ100 Wisdom Stories 100 นิทานเพื่อการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณและความงดงามแห่งปัญญาเขียนโดย Margaret Silf แปลโดยนาริตะอ่านโดยแสนหวานท่านจะได้พบกับนิทานสั้นๆที่ต้องค้นหาบทสรุปบรรทัดสุดท้ายด้วยตัวท่านเองผ่านปลายปากกานักเขียนนักคิดชั้นนำของโลกต่อจากนี้ภาคที่1พรหมลิขิต Destiny เรื่องที่9คนตัดหิน The Stone Cutter การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีคนตัดหินคนหนึ่งแต่ละวันเขาจะต้องขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปตัดหินขณะที่ทำงานอยู่นั้นเขาก็จะร้องเพลงไปด้วยเพราะถึงแม้เขาจะเป็นคนยากจนแต่ก็ไม่เคยปรารถนาสิ่งใดที่นอกเหนือกว่าที่มีและเป็นอยู่ดังนั้นเขาจึงไม่แคร์ต่ออะไรในโลกทั้งสิ้นวันหนึ่งเขาถูกเรียกตัวไปทำงานในคฤหาสน์ของเศรษฐีคนหนึ่งทันทีที่เขาได้เห็นคฤหาสน์ที่หรูหราโออาหลังนั้นเข้าเขาก็บังเกิดความปรารถนาอย่างรุนแรงขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่ก็ต้องทอดถอนใจเมื่อพูดกับตนเองว่านี่ถ้าข้ารวยนะข้าก็คงไม่ต้องหาเลี้ยงชีวิตด้วยความเหนื่อยยากลำบากกายอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้หรอกขอให้นึกดูเถิดว่าเขาจะตกใจมากเพียงไรเมื่อจู่ๆก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่าบัดนี้เจ้าได้รับพรในสิ่งที่ปรารถนาแล้วนับแต่นี้เป็นต้นไปไม่ว่าเจ้าจะปรารถนาในสิ่งใดเจ้าจะสมหวังในสิ่งนั้นเขาได้แต่นิ่งอึ้งตะลึงตะไลพูดอะไรไม่ออกจนกระทั่งถึงตอนเย็นเมื่อเขากลับไปถึงกระท่อมที่เคยอยู่ก็พบว่ามันได้กลายเป็นคฤหาสน์หรูหราสง่างามเช่นเดียวกับคฤหาสน์ที่เขาไปทำงานวันนี้เสียแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นคนตัดหินก็เลิกอาชีพเดิมและเริ่มใช้ชีวิตอย่างเศรษฐีบ่ายวันหนึ่งที่อากาศร้อนจัดเขาให้บังเอิญมองไปทางหน้าต่างแล้วก็เห็นขบวนแห่ของพระราชาที่เสด็จผ่านไปขบวนนั้นประกอบด้วยข้าราชบริพารสวยงามมากเขาก็คิดขึ้นในใจว่าแม้ถ้าข้าได้เป็นพระราชาก็ดีนะสิข้าจะได้เข้าไปนั่งอยู่ในราชรถเทียมม้าที่เย็นสบายคันนั้นทันใดเขาก็ได้รับพรนั้นทันทีเขาพบตัวเองที่ทอดร่างอยู่ในราชรถเทียมม้าที่งามสง่าเพียงแต่ภายในราชรถนั้นร้อนกว่าที่เขาคิดไว้มากเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจึงมองออกไปนอกหน้าต่างและเริ่มสำแดงความปรารถนาที่จะเป็นดวงอาทิตย์เสียเองเขาได้แสดงความปรารถนานั้นออกมาเป็นคำพูดว่าแม้ข้าอยากจะเป็นพระอาทิตย์เสียจริงๆเขาพูดกับตัวเองแต่กระนั้น
เขาก็ได้รับพรตามที่สำแดงความปรารถนาและพบว่าตัวเองกำลังส่งคลื่นแห่งความร้อนลงมายังพื้นพิภพทุกสิ่งทุกอย่างดูจะดำเนินไปด้วยดีอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งแต่แล้วก็ถึงวันที่ฝนตกซึ่งเขาใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพุ่งความร้อนผ่านกำแพงเมฆให้ได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จดังนั้นเขาจึงขอพรให้ตัวเองเปลี่ยนเป็นเมฆฝนเพื่อที่จะได้ใช้พลังอำนาจขับไล่ดวงอาทิตย์แต่เมื่อเขากลายเป็นฝนแล้วนั่นแหละจึงได้พบความขุ่นขึ้นเต็มประดาว่ามันยังมีภูผามหึมาที่ขวางกั้นเส้นทางของเขาไว้มันทำให้เขาต้องไหลอ้อมภูผาหินก้อนนั้นอะไรกันนี่เขาร้องออกมาดังลั่นเพียงแค่ภูเขาหินธรรมดาก็ยังมีพลังอำนาจยิ่งกว่าเราเสียอีกเช่นนั้นหรือถ้าอย่างนั้นเราก็ขอเป็นภูเขาหินนั่นดีกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ได้ยืนตระหง่าอยู่เหนือภูเขาหินแต่ยังไม่ทันจะมีเวลาที่จะชื่นชมกับเรือนร่างอันงดงามของตนเองเพราะทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกระเทาะหินดังแปลกๆมาจากปลายเท้าเมื่อก้มลงมองเขาก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาอีกเมื่อพบว่าตรงนั้นมีร่างมนุษย์ตัวเล็กๆที่กำลังนั่งตัดหินออกจากบริเวณปลายเท้าของเขาเฮ้ยอะไรกันวะเขาตะโกนออกมาดังลั่นเจ้าสัตว์โลกตัวนิดเดียวนั่นมันยิ่งมีพลังอำนาจยิ่งกว่าภูผาหินอย่างเราอีกหรือนี่ถ้าอย่างนั้นเราขอเป็นเจ้ามนุษย์คนนั้นดีกว่าทันใดเขาก็กลับมาเป็นคนตัดหินคนเดิมเขาพบตัวเองที่กำลังเดินขึ้นภูเขาเพื่อไปตัดหินเขายังคงหาเลี้ยงชีวิตด้วยการทำงานหนักอาบเหงื่อต่างน้ำทว่าตลอดเวลาที่ทำงานอยู่นั้นเขาได้เปล่งเสียงร้องเพลงออกมาจากหัวใจเพราะเมื่อมาถึงเวลานี้เขาพอใจแล้วกับสิ่งที่ตนเองเป็นอยู่แล้ว